หมายเลข6สายพานหมายเลข6ค่ะผู้โดยสารทุกท่านที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยจะต้องผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองและพิธีการศุลกากรที่ท่าอากาศยานนี้ยกเว้นท่านที่จะเดินทางต่อไปยังเชียงใหม่เชียงรายกระบี่ภูเก็ตหาดใหญ่หรือสมุยพิธีการศุลกากรจะกระทำเมื่อท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางแล้วการบินไทยและสตาร์เลียนร่วมกับสายการบินแอลอัลลูฟทันซ่าและโอมานแอร์กับตันกรและลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณที่ท่านเลือกใช้บริการของเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกท่านสามารถติดตามข้อมูลการเดินทางของการบินไทยได้ที่เว็บไซต์ thaiairways.com สวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Suvarnabhumi Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to complete stop and the fasten seatbelt sign has been turned off. Be careful when opening the overhead locker to protect yourself and other passengers from possible injury. Please check your belongings and travel documents before leaving the aircraft. You may claim your baggage from carousel number 6. Carousel number 6. All passengers entering the Kingdom of Thailand must clear immigration and customs at this airport. But for those